ไม่เหมาะจ้ะไม่เหมาะไอ้นั่นเหรออารมณ์ขุ่นอยู่นะใจเลยใช่สิอะไรที่จะเป็นของน้องเนี่ยมันดูแล้วไม่เหมาะไม่สมไม่เหมือนของตัวเองอะเหมาะจังเลยมั้งอย่างกับไม่ลอกแรกกับยี่อ้วนยี่อ้วนเดี๋ยวไม่เลือกลอกแรกเลยเป็นเปรี้ยวสีโอ้ตกใจทุกที่ราวันเหมาะกับเรามาสุมาหรือไม่ตอบไปสิเหมาะหรือว่าไม่เหมาะเหมาะหรือว่าไม่เหมาะเอ้ยตะโกนมาอยู่เพศตรงนี้จะพูดธรรมดาก็ได้ไม่น่าถามไม่บอกหลายคนเลยมังชายดูสายตาดิพระเจ้าค่ะที่ราวันเหมาะกับเรามาสุมาหรือไม่พระองค์ท่านทรงพระทัยเย็นแล้วพระเจ้าค่ะมีแต่คนบอกว่าไม่เหมาะทำให้พระองค์ท่านต้องอารมณ์ขุ่นกระหม่อมฉันเนี่ยเป็นหายคนสนิทอยู่เคียงข้างบัลลังก์ของพระองค์ท่านไม่ทำเช่นนั้นแน่นอนแต่บางชายพูดแบบนี้เนี่ยรู้ใจเรามาสุมาที่สุดแล้วในตอบดังๆให้ฟังชัดๆเลยเหมาะหรือว่าไม่เหมาะไม่เหมาะเฮ้ยพูดก็ดีเลย